นะครับสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะเราไปยังประจำจุดที่อยู่ตรงพื้นนะครับไปเลยน้องอะไรก็หาเลยนะดูอะไรหาเลยครับสี่นะครับเข้าก่อนครับน้องสามแถวแรก1 2 3น้อยเจลล้างมือกดเจลล้างมือกดเจลล้างมือเร็วกดเจลล้างมือเร็วมาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวแก้ว2 ทางแล้วแก้ว2 ทางเร็วเดี๋ยวมันร้อนเร็วเดี๋ยวมันร้อนเราจะจัดสรรวัคซีนนะครับให้กับน้องๆที่ยังไม่ได้รับวัคซีนฉีดวัคซีนครบแน่นะครับจังหวัดตากอยู่นี้ให้เรียบร้อยยีนเมอร์ให้รอยีนเมอร์ที่มีอยู่ในกระเป๋านะครับเราไม่อนุญาตให้นำเข้าของร้อนกรรไกรนะกรรไกรตัดเล็บที่มีมีดปลายแหลมมาเห็นแล้วประจำที่ของตัวเองนะครับกดสัมภาระนะครับเอาไว้ข้างตัวเองครับอันนี้ครับอันที่3ครับส่วนคนจะติดแล้วนะครับผิดกฎหมายนะครับเอาเลยนะครับนี่ครับเอาออกมาเลยเกิดตรวจเจอมีความผิดแน่นอนครับหยุดมันไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดระยะห่างด้วยน้องระยะห่างด้วยครับลงไปหนูลงกันเลยเร็วแยกซ้ายขวาเลยซื้อรถยาวฝั่งนี้ด้วยยกมือไปตรวจแล้วยกมือหรือว่ามือมีทุกอย่างไม่แน่ใจนะครับเพราะนั้นแต่เราก็จะค่อนข้างที่จะทำให้มันเซฟที่สุดนะครับพวกเราทุกคนก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่กดแอลกอฮอล์ก่อนครับสายขวานะครับแยกเลยครับบุรีรัมย์